เราก็จะใช้ประสบการณ์ที่เราฟันฝ่ามาด้วยกันเนี้ยฟันฝ่าต่อไปในอนาคตก็คิดว่าเราน่าจะแบบอยู่ด้วยกันได้อย่างแฮปปี้ในอนาคตอย่างแน่นอนใช่ไหมใช่ครับคิดรู้ว่ามีคำคำหนึ่งที่เยลลี่อยากได้ยินมากแต่คิดไม่เคยพูดก่อนแต่วันนี้ก็คืออยากจะพูดก่อนว่าคิดรักเยลลี่มากนะครับ